จุ๋มคะหนูลงสมัครมาหลายสนามแล้วค่ะสัมภาษณ์ไปหลายสายการบินแล้วนะคะแต่หนูเนี่ยยังไม่เคยผ่านรอบพรีสกรีนเลยค่ะพี่จุ๋มไม่รู้ทำยังไงนะคะจะทำให้กรรมการชอบไปกี่ครั้งนะคะสมัครแบบจนท้อไปหมดแล้วจนหนูแบบเริ่มที่จะหมดกำลังใจในการที่จะเดินทางสายนี้แล้วนะคะฟังคุ้นๆไหมคะถ้าน้องๆคุ้นกับประโยคเหล่านี้นะคะพี่จุ๋มเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อน้องๆแน่นอนค่ะฟังให้จบ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จุ๋ม Exposer Qatar Airways นะคะใครที่เข้ามาดูพี่จุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะพี่จุ๋มขอแนะนำตัวเองสั้นๆนะพี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้าแอร์โฮสเตสค่ะของสายการบิน Qatar Airways ผ่านประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสายการบินทั้งหมด9 ปีด้วยกันและจากประสบการณ์นี้เองนะคะพี่จุ๋มก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆมากมายที่จะนำมาสอนให้น้องๆนะคะแล้วก็นำมาแชร์เป็นความรู้จากประสบการณ์ของพี่จุ๋มโดยตรงและตัวพี่จุ๋มเองเนี่ยค่ะก็ยังผ่านการสัมภาษณ์กับสายการบินตั้งแต่ครั้งแรกที่สมัครเลยพี่จุ๋มก็เลยคิดว่าพี่จุ๋มอาจจะมีอินไซต์นะคะหรือว่ามีข้อมูลบางอย่างที่จะช่วยให้น้องๆสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนะตอนนี้ที่น้องๆเจออยู่ได้และโดยเฉพาะน้องๆที่ตกรอบซ้ำๆนะคะพี่จุ๋มคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับน้องๆมากๆเลยนะถ้าน้องๆคนไหนเห็นว่าความรู้แล้วก็ข้อมูลที่พี่จุ๋มจะมาแชร์นะคะจะเป็นประโยชน์กับตัวเองในสายงานอาชีพลูกเรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มคุยกันในหัวข้อของวันนี้กันเลยค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุก่อนนะสาเหตุที่ทำให้เราติดอยู่กับที่เรื่อยๆนะแล้วก็ไม่ผ่านรอบพรีสกรีนสักทีลองเช็คดูนะว่ามันเป็นสิ่งนี้หรือเปล่านะคะน้องมองตัวเองยังไม่ออกค่ะการมองตัวเองไม่ออกเนี่ยลักษณะยังไงนะคะเป็นลักษณะที่เรายังไม่เข้าใจตัวเองค่ะว่าลึกๆแล้วที่เราไปอยู่ที่นั่นนะคะเราไปเพราะเหตุผลอะไรกันแน่หลายคนเลยเนี่ยบอกว่าเราเข้าไปเพราะว่าเราอยากที่จะเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกหรือเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองหรือเราอยากที่จะทำงานในด้านของ customer service นะคะแต่ว่าเหตุผลเหล่านี้ค่ะมันยังไม่มากพอที่จะทำให้กรรมการเขาเลือกเราเพราะอย่าลืมนะคะว่ามันมีอีกหลายงานมากเลยนะที่สามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้มีอีกหลายงานมากมายเลยค่ะที่ทำให้เราท่องเที่ยวรอบโลกได้หรือมีอีกหลายงานที่ทำให้เรามีประสบการณ์การทำงานบริการได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้คำตอบเป็นคำตอบแบบทั่วไปแบบนี้ค่ะมันทำให้กรรมการยังไม่เห็นตัวตนของเราได้ชัดเจนมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ชะงักเราค่ะเพราะกลายเป็นว่าเราจะคิดถึงเรื่องเราภาษายังไม่ดีกรรมการต้องไม่เลือกเราแน่เลยเราคุณสมบัติจะพอหรือเปล่าจะดีหรือเปล่าหรือเราจะดีพอหรือยังเรื่องของบุคลิกเรื่องของหน้าตานะคะการที่เราคิดแบบนี้ค่ะจริงๆมันไม่ผิดนะแต่ว่าสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เรากังวลอยู่ณตอนนี้ค่ะมันส่งผลถึงการกระทำของเรามันส่งผลถึงพฤติกรรมมันส่งผลถึงท่าทางการแสดงออกของเราคนที่มีความกังวลมากๆมีความไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆเนี่ยก็จะมักจะคิดเรื่องพวกนี้ค่ะอุ๊ยตายแล้วคนนั้นสวยกว่าเราอุ๊ยตายแล้วคนนี้จบดีกว่าเราคนนั้นพูดภาษาดีกว่าเราคนนั้นแบบดีกว่าเราหมดเลยโดยที่เราไม่เคยกลับมามองตัวเองเลยว่าเรามีอะไรกันแน่ที่จะเข้าไป provide ให้กับสายการบินได้ตรงเนี้ยพี่จุ๋มมองว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้องๆติดชะงักแล้วก็ไปกี่รอบก็ไม่ผ่านค่ะเพราะเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านความคิดนี้ได้ซึ่งพี่จุ๋มเข้าใจนะคะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แก้ไขยากมากๆแต่ข่าวดีก็คือมันเป็นเรื่องที่แก้ไขได้พี่จุ๋มมีเทคนิคในการที่จะเปลี่ยนนอกเหนือจากการที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะใครที่อยากเรียนรายละเอียดที่ลึกมากๆเข้าไปเรียนในคอร์ส Airline Ambassador Blueprint นะคะซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายพี่จุ๋มจะมาแนะนำรายละเอียดของคอร์สอีกทีนึงเนาะณตอนนี้นะคะพี่จุ๋มให้น้องๆกลับไปคิดทบทวนกับตัวเองดูก่อนค่ะว่ามันใช่สาเหตุนี้หรือเปล่านะคะที่ทำให้เราติดแล้วก็ทุกครั้งที่เราลงสนามเนี่ยเราเข้าข้ามผ่านจุดนี้
ไม่ได้เลยใครที่มีลักษณะแบบนี้นะคะให้กดเลข 1ในคอมเมนต์พี่จุ๋มนะจะได้รู้ว่าเราติดปัญหานี้แล้วยังแก้ไม่ได้อย่างแรกเลยเนี่ยจากที่เรามองตัวเองไม่ออกใช่ไหมคะให้เปลี่ยนเป็นวิธีการสร้างตัวตนให้ชัดเจนค่ะพี่จุ๋มเชื่อว่าคุณสมบัติอย่างหนึ่งเนี่ยที่กรรมการเลือกพี่จุ๋มเข้าไปตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่จุ๋มลงสมัครเลยเนี่ยมันคือการที่พี่จุ๋มมีตัวตนที่มันชัดเจนมากๆนะคะพี่จุ๋มกล้าแสดงออกกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองกล้าที่จะเล่าทุกอย่างของตัวเองสามารถแสดงตัวตนของตัวเองแบบออกมาชัดเจนให้กับกรรมการเห็นแล้วว่าเราอะพร้อมที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสายการบินเขาแล้วจริงๆคือเอาง่ายๆเขาสามารถหยิบพี่จุ๋มนะคะจากการเป็นแคนดิเดตวันนี้เป็นผู้สมัครวันนี้และอีก2เดือนข้างหน้าเนี่ยเราสามารถจบการเทรนนิ่งแล้วก็เริ่มบินได้เลยค่ะพี่จุ๋มคิดว่าเพราะกรรมการเห็นตรงนี้แหละเลยทำให้เขาตัดสินใจรับเข้าไปร่วมงานกับสายการบินได้และน้องๆเนี่ยก็จะต้องหาจุดตรงนี้แหละค่ะของตัวเองจะมีตัวตนยังไงเพื่อที่จะไปขายให้กับกรรมการได้เห็นความเป็นเราได้อย่างชัดเจนและเราจะมีวิธีการยังไงที่เราจะสร้างตัวตนล่ะคะไม่ต้องห่วงค่ะพี่จุ๋มมีเทคนิคมาให้น้องๆนะคะเทคนิคอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือลองเปลี่ยนทัศนคติก่อนนะคะเปลี่ยนมุมมองค่ะจากความคิดลบๆนะคะที่เราไม่สามารถคิดบวกกับตัวเองได้เช่นถ้าสมมติว่าตอนนี้เรากำลังคิดว่าเรายังไม่มีประสบการณ์สู้คนอื่นไม่ได้ลองเปลี่ยนความคิดเป็นแบบว่าถึงแม้เราไม่มีประสบการณ์แต่เรามีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวได้รวดเร็วเห็นไหมคะมันเป็นการทดแทนค่ะสิ่งเนี้ยที่เราไม่มีแต่เรามีสิ่งเนี้ยที่มันสามารถทดแทนได้ซึ่งการที่เราไม่มีประสบการณ์ไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานไม่ได้ค่ะตราบใดที่เรามีความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้เร็วนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองค่ะแล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดเห็นที่มีเกี่ยวกับตัวเองอันนี้น้องๆก็ลองปรับนะว่าตัวเองมีตรงไหนนะคะแล้วก็ลองเสริมส่วนที่ดีเข้าไปแทนอย่างที่2นะคะสำคัญเหมือนกันเลยเป็นเทคนิคที่ทำให้กรรมการเวลาคุยกับเราแล้วไม่เบื่อก็คือการเล่าเรื่องของตัวเองให้ดีค่ะอย่างที่พี่จุ๋มบอกไปแล้วนะคะสมัยตอนที่พี่จุ๋มสัมภาษณ์งานกับกรรมการเนี่ยกับสายการบินเนี่ยพี่จุ๋มคิดว่าอย่างหนึ่งเลยที่กรรมการชอบคุยกับพี่จุ๋มนะคะก็คือเวลาพี่จุ๋มเล่าเรื่องหรือว่าเวลาพี่จุ๋มตอบคำถามอะไรแต่ละอย่างนะคะพี่จุ๋มเน้นในเชิงของการเล่าประสบการณ์ค่ะแล้วก็เรื่องราวต่างๆของเราที่เราได้ประสบพบเจอมาตัวเองเคยทำอะไรมานะคะเคยทำอะไรอยู่ที่ไหนคิดว่าจะใช้ประสบการณ์ตรงไหนนะคะมาทำงานตรงนี้นะคะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงอะค่ะพี่จุ๋มเนี่ยจะใช้เทคนิคการเล่าเรื่องนะคะเข้าไปเสริมเข้าไปเพิ่มทำให้กรรมการรู้สึกรีเลทกับเราได้จะทำให้เขาจดจำเราได้ค่ะบางครั้งเขาอาจจะจำชื่อเราไม่ได้อาจจะจำหน้าตาเราไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เขาจะจำเรื่องราวที่เราพูดได้ค่ะเพราะว่าเรื่องราวของเรามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราแค่คนเดียวทำให้น้องๆเป็นคนที่คุยด้วยอยู่ด้วยแล้วไม่น่าเบื่อนะคะจะเป็นอีกหนึ่งคุณภาพที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูดใจกรรมการได้อย่างที่3เนี่ยต้องมาดูในเรื่องของภาษากายนะคะลองเช็คดูว่าภาษากายของเราเนี่ยมันแสดงออกไปแบบไหนนะเราแสดงความมั่นใจผ่านทางภาษากายเนี่ยมากพอหรือยังเรายืนแบบถูกต้องหรือเปล่าหรือเราเดินแบบถูกต้องไหมวิธีการที่เรายื่น CV เรายื่นยังไงวิธีการที่เรานั่งรอกรรมการนะคะเรานั่งยังไงลองเปลี่ยนภาษากายดูจากที่เราเคยนั่งค่อมจากที่เราติดโทรศัพท์อย่างเงี้ยลองฝึกนั่งตัวตรงซึ่งเทคนิควิธีการทั้ง3เหล่านี้นะคะน้องๆเนี่ยสามารถฝึกฝนตัวเองได้และถ้าน้องๆอยากจะมีผู้ช่วยนะอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมพี่จุ๋มได้สอนละเอียดมากๆเลยนะคะในคอร์ส Airline Ambassador Blueprint ที่พี่จุ๋มได้ตั้งใจมากๆเลยนะทำออกมาเพื่อที่จะ transform น้องๆนะคะจากจุดที่ตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะทำตัวยังไงนะคะจะเริ่มตรงไหนสำหรับกลุ่มน้องๆที่ยังไม่เคยลงสนามและน้องกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เรามีปัญหากันวันนี้ค่ะคือลงสนามไปหลายรอบแล้วค่ะพี่จุ๋มแต่มันยังมีข้อติดขัดมันทำให้เราก้าวข้ามผ่านไม่ได้นะคะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่พี่จุ๋มเนี่ยตั้งใจเลยนะคะเพื่อที่จะมา
transform ค่ะเพื่อที่จะมาให้ข้อแนะนำกับน้องๆไปได้ถูกจุดนะคะมันจะเป็นสเต็ป by สเต็ปเลยนะว่าน้องๆต้องปรับตรงไหนก่อนหลังนะคะแล้วก็วิธีการฝึกยังไงซึ่งพี่จุ๋มเนี่ยมีทั้งในส่วนของทฤษฎีแล้วก็มีในส่วนของเวิร์กช็อปแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยน้องๆสามารถปรึกษากับพี่จุ๋มเนี่ยผ่านไลน์แชทได้ตลอดเส้นทางการติดปีกเลยนะใครนะคะที่สนใจสามารถกดดูได้เลยที่ลิงก์ใน description box และนี่นะคะก็เป็นเหตุผลค่ะที่อาจจะทำให้น้องๆตกรอบแบบซ้ำๆพี่จุ๋มเนี่ยไม่อยากให้น้องๆท้อเลยอยากที่จะให้กำลังใจด้วยซ้ำนะคะเพราะการที่เราตกรอบซ้ำๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีคุณสมบัติหรือเราเก่งไม่พอแต่มันเป็นการที่เรายังไม่เข้าใจบทบาทของการเป็นลูกเรือที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราปรับนิดๆหน่อยๆนะคะก็จะทำให้เราพัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็ก้าวข้ามจุดตรงนั้นได้แล้วและถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพี่จุ๋มหรือว่าอยากที่จะให้พี่จุ๋มมาแชร์อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ให้พี่จุ๋มได้เลยนะคะพี่จุ๋มอ่านคอมเมนต์ทุกอันเลยเนาะแล้วถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในทุกๆสัปดาห์วันนี้ไปแล้วนะเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways Flight QR